ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเอ็มกล้วยบานาน่าครับวันนี้เรามาตกปลากันที่หนองปลาไหลครับตอนกลางคืนตอนนี้1 ทุ่มครึ่งครับท่านผู้ชมเรายังไม่ได้ลงเบ็ดเลยเดี๋ยวเราปั้นเหยื่อก่อนนี่เหยื่อ1 ถุงแล้วก็ลำ1 ถุงครับ1 กิโลเราใส่เหยื่อเข้าไปเราต้องไปปนน้ำก่อนมีลมตลอดเลยครับท่านผู้ชมลำตรงนี้เราทำมาอย่างดีตัวนี้ก็เป็นลำที่ผมทำครับถุงหนึ่งก็ไม่ถึงโลถุงหนึ่งก็ประมาณ8 ขีดหมายตรงนี้เรามาเราไม่เคยลงเลยแต่เราอาศัยว่าตรงนี้น้ำมันตื้นเราจะเอาแค่ปลาตะเพียนเหยื่อที่เราใช้เราปั้นไว้เละหน่อยนึงครับท่านผู้ชมอาศัยว่าลมตอนนี้มันแรงเดี๋ยวลมพัดมามันก็น่าจะพอดีอันนี้เราจะตีลงไปก่อนคันนึงระหว่างปั้นเหยื่อเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้ลงไว้4 หลังก่อนตอนนี้1 ทุ่ม 50ครับ
ปลาในเวทโฟมครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมปล่อยนี่เพราะว่าผมว่าเหมือนมันมีไข่อยู่นะมือผมเปื้อนหมดเลยจับกล้องไม่ได้เลยเดี๋ยวเราเอาปล่อยครับนี้ท่านผู้ชมแข็งแรงอยู่ปลาในกำลังไซส์ดีเลยเนี่ยไข่เต็มท้องเลยแบบเนี้ยโอ้โหมีร่องรอยโดนชะโดกัดด้วยไม่ไปครับใส่อยากอยู่ไปแล้วโอเคท่านผู้ชมเราได้1 แต้มครับก็ยังถือว่ายังได้กับหมายเปิดแรกครับตอนนี้20:40 นาทีเราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับท่านผู้ชมอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองลมเย็นดีมากเลยเราไม่ได้มีหมายหรือมีทุ่นที่ตีไว้กลางคืนมันตียากครับเราตีแบบสุ่มๆลงไปเลยที่ปั้นอันนี้ใส่ตัวเบ็ด2 ตัวครับลงเหยื่อโอ้อยู่มั้งโอ้เบาวุ้งเลยปลาตะเพียนแน่เลยครับปลาอะไรเอ่ยโอ้ปลาตะเพียนครับท่านผู้ชมนี่ตัวอ้วนอุปุยอันนี้ปลาปกติโอเคครับท่านผู้ชมอันนี้เดี๋ยวก็จะกลับละตอนนี้3 ทุ่มครับ3:50 นาทีอันนี้ยุงเริ่มเยอะละไม่ได้เอาอะไรมาทาเลยเพราะว่ามาลองตกเล่นๆเฉยอันนี้เป็นหมายตกปลาอันนี้อ่างเก็บน้ำครับหนองปลาไหลจังหวัดระยองครับตรงนี้ก็อำเภอปลวกแดงตรงนี้นี่หมายเป็นอ่างใหญ่ครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลใหญ่มากที่เห็นไฟนี่ก็ไฟเขาตกปลาทั้งนั้นเลยคนตกปลาเยอะครับแถวนี้